หวานใจทะเลทรายนิยายรักทะเลทรายเรื่องยาวโดยบัวรินทร์บรรยายเสียงโดยบัวรินทร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะบทที่5คุณว่าอะไรนะธัญญาเสียงร้องอุทานของโสรสทำให้ธัญญาต้องหลบสายตาของเขาละอายใจเกินกว่าจะสบตาเขาหญิงสาวทราบดีว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของหล่อนคนเดียวเท่านั้นหล่อนทราบดีว่าโสรสรักหล่อนหากแต่หล่อนไม่อาจแต่งงานกับเขาได้อีกแล้วแม้แต่ใครก็ตามหล่อนก็ไม่คู่ควรจะแต่งงานกับชายคนนั้นได้อีกแน่นอนอยากบอกโสรสว่าโสรสไม่ต้องกลัวเลยว่าหล่อนจะไปแต่งงานกับคนอื่นได้หล่อนไม่มีค่าเหลือพอที่จะแต่งงานกับชายใดอีกแล้วในชาตินี้ฉันขอยกเลิกการแต่งงานค่ะทำไมล่ะผมไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจงั้นเหรอเป็นเพราะผมเลื่อนการแต่งงานใช่ไหมผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เลยนะพี่ชายผมก็ติดธุระจริงๆโสรสพยายามพูดออกมาด้วยน้ำเสียงวิงวอนหากแต่หญิงสาวกลับเอาแต่ก้มหน้างุดมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะแต่อะไรครับโสรสนิ้วหน้ายุ่งเต็มไปด้วยความร้อนใจที่จู่ๆหญิงสาวก็ลุกขึ้นมาบอกว่าจะยกเลิกการแต่งงานโดยไม่มีเหตุผลเลยแม้แต่น้อยเพราะคุณแม่ใช่ไหมโสรสกล่าวเสียงต่ำไม่ใช่ค่ะไม่เกี่ยวกับแม่เลยคือธัญญาไม่คู่ควรกับคุณมันเป็นการยากเหลือเกินที่จะอธิบายออกไปหญิงสาวรู้สึกว่าหัวใจจะแตกสลายหล่อนจะพูดความจริงกับโสรสได้อย่างไรว่าเกิดอะไรขึ้นกับหล่อนเมื่อคืนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายและน่าอับอายเกินกว่าที่หล่อนจะบอกใครได้ธัญญาก้มหน้าด้วยความหมองเศร้าท่าทางโสรสเหมือนไม่อยากเชื่อเลยแม้แต่น้อยเขามองหญิงสาวด้วยสายตาประหลาดใจธัญญามีอะไรบอกผมได้ไหมไม่มีค่ะแล้วทำไมคุณต้องยกเลิกการแต่งงานด้วยผมทำผิดอะไรคุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลยค่ะธัญญาต่างหากธัญญาไม่เหมาะสมกับคุณหลังจากมาคิดดูแล้วเราสองคนแตกต่างกันมากเหลือเกินรถเต็มไปด้วยความหงุดหงิดดูเหมือนคู่หมั่นของเขาจะเป็นบ้าไปแล้วถึงได้ลุกขึ้นมาขอยกเลิกการแต่งงานแบบนี้ชายหนุ่มพยายามสะกดกั้นอารมณ์ขุ่นมัวเอาไว้เขาบอกตัวเองว่าเขาจะให้ธัญญาเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาไม่ได้ท่าทางโสรสเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดดูเหมือนว่าไม่มีอะไรต่อมีอะไรจะได้ดั่งใจเขาเลยแม้แต่อย่างเดียวตั้งแต่ลูกพี่ลูกน้องของเขาที่พยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องการแต่งงานของเขาแล้วนี่ถ้าเขาไม่ต้องอาศัยหมอนั่นแล้วก็อย่าหวังเลยว่าเขาจะง้อป่านนี้เขาคงแต่งงานกับธัญญาไปตั้งนานแล้วแต่มันติดอยู่ตรงที่เจ้าของเงินทุนในการแต่งงานของเขาต่างหากจนโสรสเริ่มคิดว่าหมอนั่นตั้งใจโยกโยไม่ยอมให้เขาแต่งงานหรือเปล่าหรือว่าหมอนั่นอิจฉาว่าเขาจะได้มีเมียเป็นเศรษฐีนีแน่นอนหลังจากการแต่งงานสถานะทางการเงินของเขาย่อมดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนั่นหมายความว่าเขามีอำนาจที่จะเข้ามาจัดการสิ่งที่ค้างคาอยู่ให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงซึ่งไม่เป็นผลดีกับญาติของเขาแน่โสรสขบฟันกอดเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคนเจ้าเร่ห์อย่างซามาน
ย่อมไม่ยอมให้เขาผงาดขึ้นมาเทียบเท่าตัวเองแน่นี่ถ้าไม่ติดตรงที่ขนบธรรมเนียมประเพณีของตระกูลที่การแต่งงานจะต้องได้รับการยอมรับจากญาติทุกคนแล้วก็เขาคงแต่งงานกับธัญญาเสียตั้งแต่กรุงเทพแล้วบ้าชะมัดเลยทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้ตรงกันข้ามดูเหมือนอะไรต่อมิอะไรจะล้มเหลวไปหมดแม้แต่เรื่องการแต่งงานเจ้าสาวของเขากำลังจะขอเลิกการแต่งงานกลางคันทั้งที่เขากำลังหมายมั่นปั้นมือให้การแต่งงานครั้งนี้เกิดขึ้นในเร็ววันนี้อยู่แล้วโสรสหน้าซีดขาวเพราะพยายามควบคุมความโกรธเขาค่อยๆปรับสีหน้าให้อ่อนโยนลงเพื่อจะได้เอาใจหญิงสาวให้มากที่สุดไม่เอาหน้าธัญญาผมรักคุณนะธัญญาก็รักคุณค่ะโสรสเต็มไปด้วยความหงุดหงิดไม่คิดว่าจู่ๆหญิงสาวที่แสนน่ารักจะกลายเป็นคนเรื่องมากน่ารำคาญแบบนี้ทำไมล่ะครับธัญญาหญิงสาวสะอื้นน้อยๆโสรสรีบเข้ามาประคองอย่างปลอบประโลมเขาต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้หล่อนเปลี่ยนใจกระทันหันแบบนี้ถ้าเป็นเพราะว่าที่แม่ยายจอมเรื่องมากของเขาแล้วก็โสรสให้คนของเขาจัดการกำจัดให้เสียพ้นทางเพราะคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ก็เป็นของท่านแบบนี้มาตั้งนานแล้วทำไมธัญญาถึงเพิ่งมาคิดมากเอาตอนนี้ล่ะครับไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพราะท่านแล้วทำไมให้ตายสิโสรสเริ่มหัวเสียทำให้หญิงสาวอ้าปากค้างไปเลยทีเดียวเพราะไม่เคยเห็นโสรสแสดงอากัปกิริยาฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดแบบนี้มาก่อนธัญญากระพริบตาทีๆมองคนรักด้วยสายตาประหลาดใจโสรสรีบควบคุมอารมณ์เอาไว้ทันทีผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจดุธัญญาผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกแล้วนี่ธัญญารอผมเล่นใช่ไหมครับเปล่าค่ะธัญญาพูดจริงๆนะคะธัญญาแต่งงานกับคุณไม่ได้จริงๆให้ตายสิมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยโสรสตะคอกเสียงก้าวขึ้นมาอย่างระงับอารมณ์ไม่อยู่ธัญญาถึงกับตะลึงงันไปเลยหญิงสาวมองโสรสด้วยสายตาที่ไม่อยากเชื่อโสรสโกรธจนหน้าแดงก่ำเขาดูเกรี้ยวกราดแบบที่หล่อนไม่เคยเห็นมาก่อนเขาจับธัญญาเขย่าจนหัวสั่นหัวคลอนเพราะเสียงของโสรสที่ดังเข้ามาในห้องทำให้มันธนารีบเดินออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอเห็นโสรสกำลังทำร้ายลูกสาวมันธนารีบเข้าไปกระชากมือของชายหนุ่มออกจากไหล่ลูกสาวตนเองทันทีเกิดบ้าอะไรขึ้นยะเนี่ยมาเขย่าลูกสาวฉันทำไมกันถอยไปนะอย่าเข้ามาใกล้ลูกสาวฉันอีกมันธนาตั้งท่าปกป้องลูกสาวเต็มที่ธัญญาหน้าเจือนพยายามพูดกับมารดากลัวว่ามารดาจะเข้าใจผิดโสรสไปกันใหญ่แม่คะมันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดย่าไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดแล้วฉันเห็นอะไรเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยพูดกันดีๆไม่ได้หรือไงหุบปากได้แล้วพูดแบบไม่รักษามารยาทของโสรสสร้างความตกตะลึงให้กับสตรีทั้งสองเป็นอย่างมากโดยเฉพาะธัญญาปกติโสรสเป็นคนสุภาพถึงแม้เขาจะเป็นลูกครึ่งแต่เขาก็สุภาพเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัวมีความอ่อนโยนพอๆกับหน้าตาที่หล่อเหลาของเขาเลยทีเดียวที่ธัญญารักเขาก็เพราะแบบนี้หญิงสาวงงไปหมดจู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปราวกับหน้ามือเป็นหลังมือตายแล้วแกว่าใครเนี่ยก็ว่าคุณนั่นแหละเพราะคุณใช่ไหมลูกสาวคุณถึงจะเลิกแต่งงานกับผมแบบเนี้ยโสรสตวาดออกมามันธนาถึงกับชะงักงันไปทีเดียวคาดไม่ถึงว่าลูกเขยจะพูดจาต่ำซามแบบนี้นางจ้องไปที่ชายหนุ่มเขม็งสีหน้าเขาเกรี้ยวกราดไม่ต้องสงสัยเลยว่า
บัดนี้สันดานที่แท้จริงของหมอนี่ผุดขึ้นมาให้เห็นจนได้ ตอนนี้ลูกสาวของตนคงรู้แล้วสินะว่านอกจากหน้าตาหล่อเราของหมอนั่นแล้ว หมอนั่นก็ไม่มีอะไรดีเลยแม้แต่น้อยคนดีที่ไหนมาพูดกับแม่ยายตัวเองอย่างหยาบคายแบบนั้นมันธนานึกดีใจเหลือเกินที่ลูกสาวตนเองกลับตัวกลับใจก่อนจะถลำลึกไปมากกว่านี้แกว่าใครเหรอผมว่าคุณนั่นแหละถ้าคุณไม่เรื่องมากลูกสาวคุณคงไม่ยอมเลิกแต่งงานกับผมหรอกมันธนาสาบานกับตัวเองว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงตนก็ไม่ยอมให้ธัญญาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้อีกแน่นอนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าหมอนั่นต้องการแต่งงานกับลูกสาวตนเพราะเหตุอะไรเงินใช่ไม่มีอะไรนอกจากนั้นตนไม่เชื่อหรอกว่าหมอนั่นไม่รู้ว่าธัญญามีสมบัติเป็นพันล้านมันธนายิ่งมั่นใจว่าหมอนี่ไม่ได้รักลูกสาวของตนเองจริงๆเชื่อมากขึ้นว่าหมอนี่ไม่มีทางที่จะทำให้ลูกสาวตัวเองมีความสุขได้แต่นานวันไปมันจะยิ่งทำให้ลูกสาวตนเองจะต้องช้ำใจและเสียใจนางจะต้องรีบพาลูกสาวกลับเมืองไทยโดยเร็วที่สุดอาเมดคะธัญญาพยายามปรามคนรักหล่อนไม่โกรธเขาเพราะทราบดีว่าการบอกเลิกการแต่งงานกระทันหันทำให้โสรสช็อกมากขนาดไหนหากแต่มันธนาไม่คิดเช่นนั้นหญิงสูงวัยแน่ใจว่าโสรสโมโหโกธาที่ไม่ได้แต่งงานกับหญิงสาวเพราะเขาผิดหวังอย่างรุนแรงที่จะไม่ได้ครอบครองทรัพย์สินของหญิงสาวต่างหากเมื่ออะไรไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้ทำให้โสรสหมดความพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองดูเหมือนเสียงเล็กๆนั้นช่วยยั้งสติของโสรสเอาไว้มือเสยผมอย่างพลุ่งพล่านผมขอโทษผมต้องบ้าไปแล้วแน่ๆผมทำอะไรลงไปเนี่ยโปรดเถอะธัญญายกเลิกการแต่งงานกับผมเลยนะผมขอร้องเสียงวิงวอนของโสรสทำให้หญิงสาวยิ่งปวดใจธัญญาซ่อนน้ำตาเอาไว้หล่อนเองก็เจ็บปวดไม่แพ้กันแต่ธัญญาไม่อาจหลอกเขาได้จริงๆถึงแม้หล่อนไม่บอกเขาเขาก็ไม่รู้แต่ใจหล่อนรู้ไม่ใช่หรือและธัญญาก็มั่นใจว่าคงไม่มีผู้ชายคนไหนยอมรับเจ้าสาวที่มีมนทินพิธีแต่งงานอย่างเด็ดขาดแล้วถ้าเขายังคงต้องการแต่งงานกับหล่อนเล่าหญิงสาวจะทำยังไงผู้ชายบางคนแสนดีเสียจนสามารถเปิดใจรับความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจจากคนรักของเขาได้ถ้าเป็นเช่นนั้นเราเองจะยอมรับได้หรือคำตอบคือไม่หล่อนไม่อาจยอมรับได้ถึงโสรสจะยอมรับได้แต่หล่อนทำใจให้ยอมรับไม่ได้จริงๆหล่อนไม่มีวันลืมความเลวร้ายที่เกิดขึ้นวันจะยิ่งตอกย้ำให้หล่อนยิ่งเจ็บปวดถ้าเป็นเช่นนั้นธัญญาขออยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตดีกว่าธัญญามองโสรสด้วยความอ่อนโยนแต่มันธนากับตวัดตาค้อนวงใหญ่อย่างเต็มไปด้วยความหมั่นไส้อาเมดคะโสรสมองหญิงสาวด้วยสายตาวิงวอนอย่าทำร้ายหัวใจผมแบบนี้เลยนะผมขอร้องธัญญาไม่ชอบอะไรก็บอกผมยินดีปรับปรุงทุกอย่างมันธนาบิดปากอย่างดูแคลนยินดีปรับปรุงเชอะช่างแสนดีเหลือเกินนะพ่อคุณฉันแปลกใจจริงๆว่าทำไมนายถึงได้กระสันอยากแต่งงานกับลูกสาวฉันนักหนาแม่คะก็จริงนี่ยะผู้ชายอะไรไม่มีศักดิ์ศรีเสียเลยผู้หญิงเขาไม่อยากแต่งงานและยังจะง้ออยู่ได้ผมรักธัญญาอุ๊ยรักจริงหรือหลอกใครจะไปรู้ระยะลูกสาวฉันเขามีสมบัติเป็นพันล้านนายอาจอยากรวยทางรัฐก็ได้มันธนาบิดปากเหยียดโสรสแอบกัดกรามกรอดบอกตัวเองสะกดใจเอาไว้ทั้งที่เขาอยากจะบีบคอยายแก่นี่ให้หักคามือนักผมรักธัญญาจริงๆครับ
หญิงสาวเชื่อเขาคำพูดของเขาทำให้หญิงสาวยิ่งเป็นทุกข์ด้วยความเศร้าเสียใจที่ทำร้ายจิตใจคนรักโดยไม่มีเจตนาเลยแม้แต่น้อยหล่อนอยากบอกความจริงให้โสรสฟังเหลือเกินหล่อนอยากสารภาพผิดแต่ธัญญาก็คลี่ขาดเกินกว่าจะบอกความจริงออกไปได้หญิงสาวก้มหน้างุดก่อนปล่อยให้น้ำตาไหลนองอาบแก้มธัญญาขอโทษค่ะธัญญาไม่อาจแต่งงานกับคุณได้จริงๆธัญญาขอโทษหญิงสาววิ่งผุนพานออกไปทั้งน้ำตาอาบนองหน้ามันธนายิ้มออกมาอย่างสะใจโสรสหันมาทำตาถลึงใส่หญิงสูงวัยทันทีทำเอามันธนาถึงกับหน้าเจือนไปจนเห็นได้ชัดทำไมยะจะทำอะไรฉันจะบีบคอฉันหรือไงเข้ามาสิยายหนูมันรู้เข้าจะได้รู้เช่นเห็นชาตินายสักทีโสรสจำต้องสะกดอารมณ์ไว้บอกตัวเองว่ายังไงเขาก็ยอมปล่อยหญิงสาวให้หลุดมือเขาไปไม่ได้แน่ธัญญารู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าโสรสผู้น่าสงสารรู้สึกอย่างไรหัวใจหญิงสาวหม่นวูบแต่ไม่อาจช่วยเขาได้จริงๆทำดีที่สุดแล้วสิ่งที่หล่อนกำลังทำอยู่นี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่หล่อนสามารถทำให้โสรสได้ธัญญาไม่อาจหลอกลวงเขาได้โสรสดูโกรธมากๆเมื่อหญิงสาวเอาแต่สายหน้าอย่างเดียวโสรสสะบัดออกมาเดินตามหญิงสาวไปขณะที่หญิงสาวร้องไห้ออกมาราวคนหัวใจแตกสลายมันธนารีบเดินเข้าไปปกป้องหญิงสาวทันทีไปให้ห่างลูกสาวฉันนะถ้าแกแตะต้องลูกสาวฉันแม้แต่ปลายก้อยฉันจะเอาแกตายแน่มันธนาขู่ฟ่อโสรสอยากเวียงยายแก่นี่ไปให้ไกลหากแต่เขาไม่อาจทำอะไรได้ตามใจตัวเองเพราะยังหวังว่าธัญญาอาจเปลี่ยนใจมาแต่งงานกับเขาแม่คะธัญญาห้ามมารดาไว้ไม่อยากให้มารดาพูดอะไรไปมากกว่านี้แค่นี้หล่อนก็ทำให้โสรสเสียใจมากพออยู่แล้วถ้าเขาจะโกรธหล่อนธัญญาก็เข้าใจดีหล่อนเป็นฝ่ายผิดเองที่บอกเลิกกับเขาเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่โสรสจะโกรธหล่อนทำไมกลัวแม่จะทำอะไรมันหรือไงจะอะไรอาวรณ์มันอยู่ทำไมถ้าแกจะตัดมันก็ต้องตัดให้ขาดเลยนอกเสียจากแกจะยังอยากแต่งงานกับมันอีกธัญญาสายหน้าไปมาหล่อนไม่อาจทำเช่นนั้นได้จริงๆหล่อนจะแต่งงานกับโสรสได้อย่างไรในเมื่อร่างกายของหล่อนมีมนทินเสียแล้วแบบนี้ทำให้หญิงสาวสะอื้นออกมาหนูหนูมันธนามองลูกสาวอย่างขัดใจเมื่อลูกสาวก้มหน้าหม่นเศร้าแสดงให้เห็นว่าไม่อาจยอมรับการแต่งงานได้จริงๆงั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเราจะกลับกรุงเทพกันเลยมันธนากล่าวเสียงขึงขังไม่ได้นะธัญญาจะทิ้งผมไปแบบนี้ไม่ได้นะโสรสร้องออกมาธัญญาโศกสลดเสียใจจนไม่อาจเงยหน้าขึ้นสู้ตากับคนรักได้ทำให้มันธนาต้องออกโรงแทนทันทีทำไมจะไม่ได้ลูกสาวฉันไม่อยากแต่งงานกับแกแล้วแกจะบอกว่าไม่ได้ได้ยังไงเราจะกลับบ้านกันเดี๋ยวนี้ไม่ได้ผมไม่ให้กลับโสรสมาดึงหญิงสาวไปแต่ต้องยื้อแย่งกับมันธนาโดยกลายเป็นการฉุดลากกันทำให้คนกลางไม่อาจอดทนได้อีกต่อไปพอเถอะค่ะทั้งสองหยุดชะงักไปทันทีธัญญามองทั้งคู่ด้วยน้ำตาที่ทนเลิกทะเลาะกันได้แล้วธัญญาสะบัดตัวออกไปจากทั้งคู่ก่อนจะพลุนผันวิ่งหนีไปด้วยความอดสูใจรู้สึกเสียใจเหลือเกินที่กลายเป็นแบบนี้จบบทที่5อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บัวรินด้วยนะคะ